วัสดีค่ะน้องๆวันนี้พี่ก็อยู่กับพี่อีกแล้วพี่ก็จะมารีวิวสมุดอันนี้นะคะสัตว์ป่าแสนรู้ขอโทษนะคะมันอ่านไม่ออกนะเราจะมาเปิดกันเลยค่ะหน้าแรกอันนี้พี่เขียนไว้นะคะเขียนไว้แล้วเป็นแบบหนังสือเรื่องนี้เป็นของนะคะก็เลยพี่ว่าจะมาว่าดให้หน่อยนี่ค่ะเป็นแบบนี้นะคะหน้าแรกค่ะเดี๋ยวพี่เขียนเป็นหมีโคโลมันเองนี่หมีโคโลแล้วก็จะมีให้ระบายสีด้วยนะคะนี่ค่ะอันนี้นะคะเราก็จะต้องเติมส่วนที่หายไปนะคะอันนี้คือให้วาดเองนะคะหน้าที่สองเป็นอะไรเลยอยากรู้เป็นยังนี่เลยแพนกวินก็เป็นอย่างนี้นะคะก็ไม่ใช่ระบายสีหน้านะคะนี่คือเป็นจริงแพนกวินพี่ก็มารีวิวที่นอนนะคะหน้าที่สองก็การ์เด้นชาร์เจอร์ใช้สีนะคะไปหน้าที่สามเป็นช้างแซงเป็นช้างนี่เลยอยากให้น้องพี่จะเปิดหน้าอะไรนะคะซอสเค้กคอกครายขอโทษทีมันบังนี่นะคะพี่จะมีการก็สีเหลืองนะคะนี่ค่ะใช้เจอเอ็กซ์มันเป็นนี้ขอโทษนะคะพี่ต่อไปก็กวางดาวนี่เลยใครอยากดูมากพอดูแล้วให้น้องๆไปว่ากันนะคะนั่งดีตึ๊ดตึ๊ดก็มีวาดเองเลยนะคะจะดูที่ร้านบางกรวยนะคะนี่ค่ะเป็นสิงโตนะคะเป็นไลเอิร์นนะคะนี่ค่ะสิงโตเห็นไหมเลยเห็นไหมสิงโตกอริลลาก็กิ้งก่าอะไรกิ้งก่าสุดเลยนะน้องๆสามารถเอาไปวัดกันได้นะคะซื้อที่ร้านนะคะจะมีหลายแบบมากเลยค่ะต่อไปก็สุดท้ายนะคะเป็นผ้าสาผ้าสานะเห็นไหมนี่พวกนี้นะคะอันนี้พี่ก็จะบอกเลยว่านี่คือร้านราคาเท่านั้นนะคะหรือว่าจะไปซื้อตรงอื่นก็ได้สำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ